5 สัญญาณที่บอกว่าคุณมีความเสี่ยงกระดูกสันหลังคดครับ 1. ไหล่2 ข้างไม่เท่ากันข้างหนึ่งสูงข้างหนึ่งต่ำครับ 2. กระดูกสะบักนูนมีกระดูกสะบักนูนโผล่ออกมาชัดเจนข้างเดียวครับ 3. เอวค่อนไม่เท่ากันมีร่องเอวข้างใดข้างหนึ่งลึกกว่าอีกข้างครับ 4. สะโพกเบี้ยวเวลาใส่กางเกงแล้วขากางเกงยาวไม่เท่ากันครับและข้อ5ครับข้อนี้ชัดสุดครับเวลาที่คุณก้มตัวไปทางด้านหน้านะครับจะมีลักษณะการนูนของหลังข้างใดข้างหนึ่งชัดเจนครับใครลองเช็คแล้วเจอมากกว่า2ข้ออย่าปล่อยทิ้งไว้ครับแนะนำให้พบแพทย์หรือว่าปรึกษานักกายภาพบำบัดใกล้บ้านคุณครับ